ทราบว่าพร้อมจะเปียกกันหรือยังครับงานนี้กล้องด้านหน้าเปียกเราไม่รับผิดชอบรอบสุดท้ายของเราแล้วนะครับวันนี้แฟนซิฟิกมอเตอร์โชว์นะครับในโชว์ชุดเซ็กซี่คาร์วอชเจมส์บอนด์และชานี่เกิร์ลน้องแนนซี่น้องปุ๊กปิ๊กน้องพลอยและเจมส์บอนด์ในกิ๊กของเราเปียกจ้าเปียกโอ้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 โหสิ่งนั้นที่เก็บไว้วันนี้กว้างหมดเลยนะและทุกท่านครับพบกับ2แขกรับเชิญพิเศษน้องฟ้าสกายกินยิ่งจังและแอนนี่โอสลู เ
ทุกท่านกล้องพร้อมระวังลื่นนะครับเด็กๆเปลี่ยนถ่ายรูป